ของว่างที่ทำให้มือหยุดหยิบไม่ได้ค่ะยังไงนี่อยู่กับงิ้นหยี่ค่ะทุกคนอยู่กับเงาะรสลิ้นจี่เปรี้ยวค่ะทุกคนทำไมเขาถึงบอกว่าเปรี้ยวล่ะวันนี้เราต้องมาพิสูจน์หนึบหนับมากเลยอ่ะเงาะรสลิ้นจี่เปรี้ยวอืมอืมทุกคนว้ายเปรี้ยวมากเปรี้ยวแบบตะโกน ใครง่วงนอนแล้วตื่นเลยค่ะทุกคนใครง่วงนอนนะคะ หรือว่าตามหาของกินเล่นที่ทำให้ตื่น ระหว่างทำงานนะคะ หรือว่าของกินแก้ง่วงนะคะ ตัวนี้เลยค่ะงิ้นหยี่ค่ะทุกคนกดที่ตะกร้าค่ะบิบนี่บอกเลยนะตื่นแน่นอนค่ะงิ้นหยี่เลิศ